ม่านไม้ไผ่ไม้ไผ่เคซีผ่านกระบวนการอบแห้งด้วยอุณหภูมิสูงจึงสามารถต้านทานสภาวะแวดล้อมได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้สามารถช่วยให้บ้านของคุณดูมีเสน่ห์ของธรรมชาติได้ง่ายๆอย่างไม่น่าเชื่อเหมาะแก่การตกแต่งโรงแรมรีสอร์ทรวมถึงบ้านสุดรักของคุณให้มีบรรยากาศพิเศษน่าหลงไหลเป็นที่ประทับใจของผู้อยู่อาศัยและผู้มาเยือนตลอดเวลา KC คัดเลือกไม้ไผ่คุณภาพดีลวดลายแปลกตาทันสมัยต่างจากที่อื่นให้ลูกค้า KC ได้เลือกใช้ก่อนใครมีทั้งไม้ไผ่สีธรรมชาติดั้งเดิมและตกแต่งสีเพิ่มเติมให้สวยสดใสมากยิ่งขึ้นเชือกที่นำมาทอเป็นแผ่นม่านไม้ไผ่มีความเหนียวทนทานเหมาะแก่การใช้งานเป็นระยะเวลานานมีทั้งไม้ไผ่แผ่นแบนและไม้ไผ่กลมKC ยังมีผลิตภัณฑ์สำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบการตกแต่งบ้านแสนรักของคุณให้มีบรรยากาศธรรมชาติอีกรูปแบบหนึ่งด้วยเยื่อไม้ธรรมชาติที่ผลิตขึ้นมาจากเทคโนโลยีการถักทอที่ทันสมัยใช้วัสดุธรรมชาติ 100% คุณภาพดีเยี่ยมสามารถเลือกทำได้ทั้งแบบพับและแบบม้วนลวดลายและสีสันที่มีมากกว่า32แบบท่านลูกค้าสามารถเลือกให้เหมาะสมกับการตกแต่งบ้านได้อย่างเหมาะสมและสวยที่สุดค่ะและแม้ว่าจะเป็นเยื่อไม้ธรรมชาติที่ผลิตจากวัสดุธรรมชาติ 100% แต่เยื่อไม้ที่เราคัดสรรมานั้นสามารถใช้งานได้เป็นอย่างดีรูปแบบการถักทออย่างประณีตละเอียดแน่นไม่หลุดง่ายอีกด้วยหากท่านลูกค้าจะเลือกตกแต่งบ้านสักหลังหนึ่งให้มีความเป็นธรรมชาติมากที่สุดม่านเยื่อไม้ทั้งแบบม้วนและแบบพับของเราไม่ทำให้ท่านลูกค้าผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะท่านลูกค้าสามารถแต่งเติมม่านธรรมชาติของท่านให้ดูแปลกตายิ่งขึ้นด้วยองค์ประกอบเพิ่มเติม2ประการคือการกุ้นขอบเป็นการใช้ผ้าหรือวัสดุต่างๆมาเย็บเก็บริมขอบให้เรียบร้อยช่วยให้ม่านของท่านลูกค้าดูสวยงามเรียบร้อยตามที่ต้องการโดย KC มีเทปกุ้นขอบสำเร็จรูปเพื่อเย็บขอบม่านไม้ไผ่และเยื่อไม้ธรรมชาติโดยเฉพาะผลิตจากเส้นใยโพลีเอสเตอร์มีความกว้าง56มิลลิเมตรทอลายอย่างสวยงามมี2สีค่ะคือสีน้ำตาลอ่อนเบอร์7และสีน้ำตาลเข้มเบอร์8เพื่อให้ท่านลูกค้าเลือกให้เหมาะกับม่านของท่านค่ะการเย็บซับหลังเป็นการใช้ผ้าทึบเย็บซ้อนด้านหลังของตัวม่านเพื่อประโยชน์ในการกรองแสงท่านลูกค้าสามารถเลือกผ้าตามที่ท่านต้องการแต่เพื่อให้ได้ประโยชน์มากยิ่งขึ้นเราขอแนะนำให้ท่านเลือกใช้ผ้า Black Out ที่มีคุณสมบัติป้องกันแสงแดด 100% รหัสผ้าแนะนำได้แก่ 28713 และ 28711 ที่เป็นสีเดียวกันทั้ง2ด้านและท่านลูกค้ายังสามารถเพิ่มเติมความเก๋ไก๋ด้วยการเย็บชายคลุยที่สวยงามติดกับม่านไม้ไผ่ได้อีกด้วยค่ะ